자, 오늘 본문의 내용은 예수님이 죽음과 부활에 대해서 첫 번째 하신 말씀이에요. เนื้อหาข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปนะครับเป็นพระวจนะแรกที่พระเยซูทรงตรัสถึงการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ครับ 여러분, 우리가 믿는 종교는 기독교지요. ทุกท่านครับศาสนาที่เราเชื่อคือศาสนาคริสต์ถูกไหมครับ 다시 말하면 หรือถ้าพูดใหม่ 그리스도를 따라가는 종교예요. คือศาสนาที่ติดตามพระคริสต์ครับ 그리스도는 뭐죠? แล้วพระคริสต์คืออะไรครับ 그래서 그리스도가 복음이에요. พระคริสต์ทรงเป็นข่าวประเสริฐ 우리는 복음을 따라가는 거거든요. เราตามข่าวประเสริฐครับทุกท่าน 근데 이게 แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ 여러분 그리스 알죠? ทุก 그리스. ท่านรู้จักกรีกถูกไหมครับ 그리스라고도 하고 그리스라고도 해요. กรีก 유럽이죠, 유럽. หรือก็คือยุโรป 이 유럽에 복음이 들어갔는데 뭐가 되느냐? 철학으로 자리를 잡았어요. ข่าวประเสริฐเข้าไปสู่กรีกแล้วตั้งหลักปักฐานเป็นปรัชญาครับ 로마에 복음이 들어갔는데 ข่าวประเสริฐเข้าไปในโรม 이게 제도가 복음보다 더 앞서버렸어요. ทำให้ระบบหรือระบอบนะครับก้าวหน้ามากกว่าข่าวประเสริฐ 그게 같은 유럽이지만 다른 일반적인 유럽에 가서는 แล้วพอไปสู่ยุโรปครับ 이게 철학이 된 거예요. มันกลับกลายเป็นปรัชญา 미국으로 들어가서는요 หรือวัฒนธรรมนะครับพอเข้าสู่อเมริกา 문화가 된 거죠. 문화가. กลายเป็นวัฒนธรรมนะครับ 미국으로 들어가서는 พอเข้าสู่อเมริกา 이게 기업이 ข่าวประ 되어버렸어요. เสริฐตั้งหลักกลายเป็นธุรกิจครับ 근데 한국에 들어가서는 어떻게 되느냐? แล้วพอเข้าไปสู่เกาหลีเป็นยังไง 한국에 들어가서는요 พอเข้าไปสู่เกาหลีนะครับ 왕국이 되어버렸어요. 왕국. กลายเป็นอาณาจักรไปเลยครับ 그러니까 복음으로 시작했는데 지금 보면 그리스에서는 철학이 돼 있고 로마에서는 제도가 유럽에서는 문화가 돼 있는 거예요. นั่นหมายความว่าอะไร ตอนแรกเป็นข่าวประเสริฐแล้วเมื่อข่าวประเสริฐนั้นเข้าไปในกรีกกลายเป็นปรัชญาในโรมกลายเป็นระบอบในยุโรปกลายเป็นวัฒนธรรม 미국에서는 기업이 돼 있어요. ที่อเมริกากลายเป็นธุรกิจครับ 한국에서는 여러분 แล้วในเกาหลีนะครับ 왕국이 돼 있어요. กลาย 왕국. เป็นราชอาณาจักร 그럼 지금 태국에서는 뭐가 돼 있을까요? 난- 이 기독교 있잖아요. 태국에도. ความเป็นจริงของคริสเตียนไทยเป็นยังไงล่ะครับ 그래서 여러분도 우리가 태국에 살면서 ทุกท่านครับเราใช้ชีวิตอยู่ในแผ่นดินไทย 태국에서 기독교를 우리가 믿으면서 เราเชื่อและเราเป็นคริสเตียน 우리가 다 참고해야 될 거예요. สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องอ้างอิงครับทุกท่าน 복음으로 시작됐는데 철학이 되어버렸어요. เริ่มต้นด้วยข่าวประเสริฐแต่กลับกลายเป็นปรัชญา 제도가 되고 문화가 되고 기업이 되고 왕국이 되어버렸어요. กลายเป็นระบอบกลายเป็นวัฒนธรรมกลายเป็นธุรกิจและกลายเป็นราชอาณาจักร 그럼 어떻게 해야 돼요? งั้นเราต้องทำยังไงล่ะครับ 철학이 죽어야 돼요. ปรัชญาต้องตายครับ 제도가 죽어야 돼요. ระบอบต้องตายครับ 이게 다 죽어야 되는 거예요. วัฒนธรรมธุรกิจและราชอาณาจักรต้องตายครับ 죽을 수 있느냐? แล้วตายได้ไหม 오랜 시간에 거쳐가지고 이제는 자리를 잡았는데요. มันใช้เวลายาวนานมากครับจนมันกลายเป็นรูปแบบนี้ 이 철학이 진짜 철학이 되려면 งั้นถ้าจะให้ปรัชญาเป็นปรัชญาจริง 제도가 되려면 ๆ ถ้าจะให้ระบอบเป็นระบอบจริง 문화가 되려면 다시 진리 안에서 다시 태어나야 돼요. ๆ ถ้าจะให้วัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรมจริง ๆ ต้องบังเกิดใหม่ในความจริงครับ 아무리 철학도 중요하고 제도도 중요하고 다 แน่ 중요하지만 นอนครับว่าปรัชญาก็สำคัญระบอบก็สำคัญทุกอย่างสำคัญหมด 여러분 진리를 떠난 철학은 소용이 없어요. แต่ปรัชญาที่ปราศจากความจริงไม่มีประโยชน์ครับ 진리를 떠난 문화는 소용이 없어요. วัฒนธรรมที่ปราศจากความจริงไม่มีประโยชน์ครับ 마찬가지로 เช่นกัน 기업도 왕국도 마찬가지. ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือราชอาณาจักรก็เช่นกัน 그럼 이 태국의 기독교의 복음이 무엇으로 자리 잡기 전에 우리가 먼저 이 사실을 보고 배워야지요. นั่นหมายความว่าก่อนที่คริสเตียนไทยจะก่อร่างกลายเป็นบางสิ่งบางอย่าง เราจำเป็นที่จะต้องอ้างอิงสิ่งเหล่านี้ และรู้ล่วงหน้า 더 중요한 건 그러려니까 우리 개인이 สิ่งที่สำคัญกว่านั้น เพราะว่าเป็นแบบนี้เราส่วนตัวครับ 내가 복음을 들었는데 내가 복음을 가졌는데 เราส่วนตัวเราได้ยินข่าวประเสริฐแล้ว เราได้รับข่าวประเสริฐแล้ว 그 복음보다 앞선 것이 나한테 뭐가 있느냐 이거예요. อะไรคือสิ่งที่อยู่ในเราที่นำหน้าข่าวประเสริฐอยู่ล่ะครับ 이게 지금
기독교의 세계 현실이라면 이거를 내 개인한테 적용을 해봐야 된다 ถ้า 이거. นี่คือความเป็นจริงของคริสเตียนทั่วโลกเราจำเป็นที่จะต้องนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเราด้วยครับ 여전히 이 나라들의 복음이 있어요. 없는 건 ประเทศ 아니에요. เหล่านี้ยังคงมีข่าวประเสริฐอยู่ครับไม่ได้บอกว่าไม่มี 근데 그 복음들이 희미해진 แต่ 거예요. กำลังจะบอกว่าข่าวประเสริฐกลับเลือนลาง 뭐 때문에? เพราะอะไร 그 나라에서 자랑하는 그 자랑 때문에. เพราะสิ่งเหล่านั้นที่พวกเขาโอ้อวด 지금 그 나라에서 대표적인 그 나라의 대표적인 것 때문에 복음이 죽은 เพ 거예요. ราะสิ่งต่างๆที่พวกเขาเน้นย้ำและเป็นตัวแทนของประเทศเหล่านั้น มันทำให้ข่าวประเสริฐเลือนลางครับ 그래서 우리가 이거를 우리가 크게는 내가 살고 있는 태국에 적용해야 되고 เพราะฉะนั้นโดยภาพใหญ่เราจำเป็นที่จะต้องนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยที่เรามีชีวิต 작게는 우리 가정에 우리 개인에 이걸 적용해야 돼요. อย่างเล็กน้อยในรูปที่เล็กลงมาหน่อยหนึ่งเราจำเป็นที่จะต้องนำมาประยุกต์ใช้กับครอบครัวและส่วนตัวของเราครับ 방법은 다른 게 없어요. วิธีการไม่มีอย่างอื่นครับ 다시 복음 안으로 돌아가는 คือ 거예요. การกลับไปอยู่ในข่าวประเสริฐ 그래서 우리가 오늘 본문 말씀을 가지고 이 말씀을 다시 한번 확인하면요. เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนยันในเรื่องราวเหล่านี้ โดยผ่านพระวจนะหลักในวันนี้นะครับ 비로소 예수님께서요 ในที่สุดครับ 제자들에게 죽음과 부활에 대해서 첫 번째 말씀하신 내용이 오늘 본문 내용이라고 พระ 했잖아요. องค์ทรงเปิดเผยถึงการที่พระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตาย 근데 이 말씀을 어디서 하셨느냐? 네. 예루살렘에서 하셨어요. และพระองค์ทรงตัดที่ไหนตัดที่เยรูซาเล็มครับ 여러분 성경에서의 장소는 굉장히 ทุก 중요해요. ท่านครับสถานที่ในพระคัมภีร์สำคัญมากนะครับ 많은 장소들 중에서 그 장소에서 하신 이유가 뭐냐? ในสถานที่มากมายทำไมพระองค์จึงตัดที่เยรูซาเล็ม 여러분 예루살렘은 ทุกท่านครับเยรูซาเล็มนั้น 이스라엘에 있는 อยู่ 거잖아요. ในอิสราเอลถูกไหมครับ 하나님이 이스라엘을 사랑하시는 증거가 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักอิสราเอลคืออะไร 하나님이 그 이스라엘을 중심으로 예루살렘을 중심으로 เพราะ 움직이신다니까요. พระองค์ทรงขับเคลื่อนทุกอย่างโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่อิสราเอลครับและกรุงเยรูซาเล็ม 여러분 호세아에서 호세아와 그 아내 고멜가의 관계는 하나님과 이스라엘의 관계예요. ท่านครับความสัมพันธ์ของโฮเชยาในพระธรรมโฮเชยากับภรรยาของเขานะครับมันคือความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอลครับ 호세아의 부인 고멜이라는 자가 โคเมที่เป็นภรรยาของโฮเชยา 남편을 떠나서 다른 남자를 만나요. เขาทิ้งสามีไปมีผู้ชายคนใหม่ 그런데도 불구하고 네, 호세아가 들켰어요. 하나님의 말씀대로 가가지고 데려왔더니 ก็โฮเชยาก็รับพระวจนะแล้วไปรับภรรยากลับมา 다시 또 나가요. ก็หนีไปอีก 그래서 자식까지 낳아. แล้วก็มีลูกด้วย 그런데도 불구하고 호세아는 끝까지 아내 고멜을 사랑해요. แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นโฮเชยายังคงรักภรรยาของเขาจนถึงที่สุดครับ 그게 하나님의 선택을 받고도 계속 하나님을 불신하고 하나님의 이 복음 전파에 오히려 방해가 된 이스라엘을 끝까지 사랑하시는 하나님의 모습을 우리가 호세아를 통해서 볼 수 있는 เรา 거거든요. สามารถที่จะมองเห็นถึงภาพของพระเจ้าที่ยังคงรักอิสราเอลถึงแม้ว่าจะขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างของพระเจ้าก็ตาม แต่พระเจ้ายังคงรักอิสราเอลอยู่ด้วยผ่านภาพของโฮเชยาครับ 그래서 예루살렘은 เพราะฉะนั้นเยรูซาเล็มนะครับ 이스라엘의 중심이지요. คือสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของอิสราเอล 성경에서 특징적으로 보면 예루살렘에서 내려갔다 이런 거는 없어요. 예루살렘에서 다른 데로 가면 모를까 어디에서 오든지 예루살렘으로 올라가는 거야. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับมันจะไม่มีเขียนว่าลงมาจากเยรูซาเล็มมีแต่ขึ้นไปสู่เยรูซาเล็มครับ 지도상으로 보면 저 위에서 내려오는 건데도 불구하고 이걸 내려온다라고 얘기 안 하고 올라간다고 얘기해요. เพราะว่าถึงแม้ว่าถ้าดูในด้านของภูมิศาสตร์นะครับจริงๆมันเป็นทางขึ้นและเป็นทางลง แต่พระคัมภีร์ไม่เคยบันทึกว่าลงมาจากเยรูซาเล็มไม่เคยครับ 왜냐 예루살렘을 높이는 거예요. 이 예루살렘 성전이 있기 때문에. เพราะมันคือการยกเยรูซาเล็มขึ้น และเป็นการยกย่องพระวิหารของพระเจ้าครับ 예수님께서 이 장소로 오실 거고 이 장소에서 태어났고 이 장소에서 사역하셨고 이 장소에서 죽으셨고 이 장소로 오실 거기 때문에 เพราะว่าที่แห่งนี้คือที่ที่พระองค์ทรงประสูติพระองค์ทรงทำพันธกิจพระองค์ทรงเสด็จกลับมา 여기서 비로소 십자가에서 죽으실 것을 얘기하신 거예요. และกำลัง 첫 ตรัส 번째 말씀. ที่นั่นเป็นครั้งแรกว่าพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 누구한테인 거냐? และตัดแก่ใครครับ 장로들과 대제사장과 서기관들에게 พระองค์ทรงตรัสว่าพวกผู้ใหญ่พวกปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ 이 말씀을 그들에게 했다는 게 아니라 죽음과 부활의 이 내용을 제자들한테 하면서 그 내용이 뭐냐? 그 십자가의 죽음과
십자가의 죽음을 고난을 이 장로들 대제사장들 서기관들한테 받을 거라는 거예요. พระองค์ทรงตรัสแก่เหล่าสาวกครับว่าพระองค์จะต้องรับความทนทุกข์ที่ยิ่งใหญ่มากโดยผ่านพวกธรรมจารย์ฟาริสีและพวกหัวหน้าปุโรหิต 왜 예수님을 십자가에 못 박은 자들이 누구냐고요? แล้วใครคือคนที่ตอกพระเยซูบนไม้กางเขนครับ 대제사장, เรามหาปุโรหิต 서기관들, เราพวกฟาริสี 바리새인들이에요. ฟาริสีและธรรมจารย์ 누구보다도 하나님을 잘한다고 하고 하나님을 잘 믿는다고 하는 เรา 자들이라니까요. ผู้คนที่ขึ้นชื่อว่าเชื่อพระเจ้าได้ดีที่สุด 여러분 그런 사람들이 ทุกท่านครับคนเหล่านี้ 하나님이신 예수님을 십자가에서 죽게 하신 เป็นค 거예요. นที่ตึงพระเยซูที่เป็นพระเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับ 이게 여러분 역사의 아이러니한 แล้วนั่น 거라니까요. คือสิ่งที่ค่อนข้างที่จะย้อนแย้งในประวัติศาสตร์ 아니 하나님을 안 믿고 다른 종교를 믿고 우상을 섬기는 사람이 하나님이신 예수님을 십자가에 매달리게 한 게 아니라니까요. มันไม่ใช่คนที่นมัสการลูกเคารพหรือว่าไหว้เทพอื่น มาตอกพระเยซูบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์นะครับไม่ใช่ 이 말씀의 내용이 뭐냐? 그들에게 แล้วเนื้อหาคืออะไรโดยผ่านพวกเขาเหล่านี้ 십자가에서 고난을 받고 3일 만에 부활할 พ 거라. ระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่ 그걸 16장 그 이전에는 전부 예수님이 하신 말씀이 주로 대중들에게 같이 얘기했어요. 제자들이랑. 3แล้วในก่อนบทที่ 16นะครับทุกอย่างที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยตรัสแก่มหาชนด้วย 이제 십자가에서 죽으실 걸 말씀하신 이후로부터는 대부분의 말씀이 예수님이 직접 하신 말씀 대부분이 전부 다 제자들에게만 하신 말씀이에요. แต่ว่าหลังจากบทที่ 16 เป็นต้นไปครับทุกอย่างที่พระเยซูทรงตรัสนั้นส่วนใหญ่พูดกับสาวกเท่านั้นครับ 이때 여러분 베드로가 항변을 한다니까요. ทุกท่านครับในตอนนั้นเปโตรทักท้วงครับ 항변이라는 건 꾸짖었다는 거 หมายความ 꾸짖었다. ว่ากล่าวหา 여러분 누가 누구를 꾸짖어야 되는 ทุ 거야? กท่านครับจริงๆแล้วใครต้องกล่าวหาใครครับ 어른이 젊은 사람을 그다음에 높은 사람이 낮은 사람을 꾸짖어야 되는 หรือถ้า 거죠. พูดใหม่คือใครต้องเป็นคนติครับผู้ใหญ่ต้องเป็นคนติเด็กถึงจะถูกไหมครับ 예수님이 이렇게 첫 번째 말씀을 하시니까 듣고 있던 베드로가 พอพระเยซูทรงตรัสพระวจนะแรกนี้ไปและเปโตรที่นั่งฟังอยู่ 예수님을 꾸짖었다고 했는데요. ไปติพระเยซูครับ 그 꾸짖는 거는 그러면 안 됩니다. 이 정도 얘기한 게 แต่ติใน 아니에요. หน้าที่นี้หรือทักท้วงในหน้าที่นี้ไม่ได้หมายความว่าโอ้พระองค์จะทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ 자꾸 한쪽으로 끌고 간 거예요. แต่มันหมายความว่าจับชายเสื้อและดึงเข้ามุม 여러분 베드로가 장난으로 한 거겠어요? ทุกท่านครับคิดว่าเปโตรทำเล่นๆเหรอครับกระชากคอเสื้อ 베드로는 진심으로 한 거예요. เขาทำด้วยใจ 진심으로. จริงนะครับ 죽으면 안 된다는 บอก 거예요. ว่าพระเยซูจะสิ้นพระชนม์ไม่ได้ 왜? ทำไม 죽으면 안 되죠. 베드로 ใน 입장에서는. มุมของเปโตรพระเยซูตายไม่ได้ครับ 왜냐? 베드로는 아직까지 이 그리스도께서 십자가에서 죽으신 것이 아직 이해가 안 된 เพราะว่า 거예요. เปโตรยังคงไม่เข้าใจถึงการที่พระเยซูต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 예수님이 지금까지 하신 걸로만 봐도 충분히 유대인의 왕이 될 수 있다는 หมายค 거예요. วามว่าที่ผ่านมาที่พระเยซูทำเนี่ยก็เหมาะสมมากพอที่จะเป็นกษัตริย์ของยิวแล้ว 그분이 유대인의 왕이 되면 และถ้าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของยิว 제자들은 전부 그 왕과 함께 높은 자리를 하나씩 얻을 수 있는 거죠. เราสาวกก็จะได้ตำแหน่งใหญ่คนละหนึ่งตำแหน่ง 그 중에서 베드로는 제자들 중에서도 또 수제자잖아요. แล้วในนั้นเปโตรก็เป็นศิษย์เอกด้วย 그러니까 자기는 분명히 보장된 건데 งั้นสิ่งที่เขามันถูกรับรองอย่างชัดเจน 나이옥 라타몬들이 베드로 เป็นนายกรัฐมนตรีเปโตรไปแล้ว 총리가 될 수도 있는 เขาอาจจะ 거잖아요. เป็นนายกก็ได้ 그런데 แต่ 자기를 총리시켜줄 수 있는 유일한 사람이 죽는다 안 되는 거죠. คนที่สามารถแต่งตั้งเขาเป็นนายกได้ แต่กลับบอกว่าตัวเองต้องเสียชีวิตสำหรับเปโตรแล้วมันไม่ได้ครับมันไม่ make sense 자기는 진실되게 얘기한 งั้น 거예요. เขาก็พูดด้วยความจริงใจครับ 죽을 각오로 얘기하는 거예요. 내가 만약에 누군가가 당신을 죽이면 나는 그 사람을 죽이겠다는 거예요. มันเป็นการบ่งบอกแบบนี้โดยความหมายโดยในครับว่า ใครก็ตามที่จะฆ่าพระองค์จะไปฆ่าเขาก่อน 그러니까 자기 동기가 충만한 거죠. นั่นหมายความว่าแรงจูงใจของตัวเองเต็มล้นมากครับ 그때 예수님께서 하신 말씀이 뭐냐? แล้วในตอนนั้นพระเยซูทรงตรัสว่าอะไรครับ 하나님의 일과 사람의 일이에요. การงานของพระเจ้าและการงานของมนุษย์ครับ 아직까지 베드로의 수준은 ระดับของเปโตรนะครับ
하나님의 일이 진짜 무언지를 아직 모르는 수준이에요. ยังอยู่ในระดับที่ไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรคือการงานของพระเจ้า 하나님의 일은 뭐냐? การงานของพระเจ้านั้นคืออะไร 하나님의 일은요. การงานของพระเจ้านะครับ 예수님이 하신 일이에요. คือสิ่งที่พระเยซูทรงทำครับ 왜냐? 하나님과 예수님은 เพราะอะไร 같은 하나님이에요. เพราะพระเยซูและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเหมือนกัน 여러분, 예수님이 하나님이라는 증거가 뭔가요? ทุกท่านครับอะไรคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าครับ 예수님이 하나님의 증거, 하나님이라는 증거는요. หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านะครับ 예수님이 하신 일이 คือการงานที่พระเยซูทรงทำ 하나님만이 하실 수 있는 일을 하신 คือ 거예요. การงานที่มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ 예수님은 처음부터 성자 하나님으로 하나님의 창조 사역에 같이 참여하셨던 분이에요. พระเยซูเป็นผู้ที่เป็นพระบุตรตั้งแต่แรกและพระองค์ทรงอยู่ร่วมในการทำภารกิจแห่งการทรงสร้างตั้งแต่แรกเริ่ม 그리스도로 말미암아 지음받은 것이 없다 เพราะไม่ 그랬다니까요. มีสิ่งใดที่ถูกทรงสร้างโดยปราศจากพระคริสต์ 우리가 우리의 계획을 가지고 เรามีแผนการของเรา 그 우리의 성부, 성자, 성령 하나님이 함께 계셨던 แต่คำว่า 거예요. เราในหน้าที่นี้มีพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในนั้นด้วย 그 누가 이 창조 사역을 할 수 있어요? แล้วใครทำการทรงสร้างได้ครับ 그 하나님이 하신 일에 같이 참여하시고 같이 함께 하신 분이 하나님이신 และ 예수님이라니까요. ผู้ที่อยู่ร่วมในพันธกิจในการทรงสร้างนั้นก็คือพระเจ้าพระบุตรพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้า 그래서 하신 일이 และสิ่งที่พระองค์ทรงท 이 땅에 육신을 갖고 오신 ำคือ 거예요. การที่พระองค์ทรงมาในร่างของมนุษย์ครับ 그게 사람이 할 수 있는 일이에요? และมนุษย์ทำได้ไหมครับ 첫째, 사람은 할 수 없는 게 사람은 하나님이 아니잖아요. อย่างแรกสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้เพราะว่ามนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า 예수님은 하나님인데 하나님이신 그분이 이 땅에 육신으로 오신 거예요. แต่พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า และเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์จึงสามารถมาในร่างของมนุษย์ได้ 십자가에 죽은 사람들 많아요. มีคนที่ตายบนไม้กางเขนเยอะมากนะครับ 근데 십자가에서 그런 고통을 받고 돌아가시는 분은 하나님이신 예수님밖에 안 แต่ 계셔요. คนที่รับการทนทุกข์บนไม้กางเขนหนักขนาดนั้นมีเพียงแค่พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าเท่านั้น 죽었다가 잠시 살아난 사람은 있어도 영원히 부활한 사람은 아직 없어요. คนที่ตายและฟื้นขึ้นมาชั่วคราวมีนะครับ แต่คนที่ตายและฟื้นขึ้นมาและมีชีวิตนิรันดร์มีเพียงแค่พระองค์ผู้เดียว 완전한 모습으로 부활하는 거는 예수님이 첫 열매이기 때문에 앞으로 있을 거지만 지금 아직 일어난 건 아니에요. เพราะพระองค์ทรงเป็นผลแรกของการฟื้นคืนพระชน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ในอนาคตจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ไม่มีครับมีเพียงแค่พระองค์ผู้เดียว 이 땅에 오셔가지고 믿는 자들을 하늘로 올려갈 자가 누구예요? แล้วใครเป็นผู้ที่จะเสด็จมาและนำผู้เชื่อขึ้นไปอยู่ร่วมกับพระองค์ครับ 휴거를 할 수 있는 능력은 하나님이신 예수님밖에 ใน 없다니까요. ทานุภาพนี้มีเพียงแค่ในพระบุตรผู้ทรงเป็นพระเจ้าและพระเยซูครับ 심판하실 분은 하나님이신 예수님밖에 없어요. ผู้ที่จะพิพากษามีเพียงแค่พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าเท่านั้น 그러니까 하나님의 일은 예수님의 เพราะฉะนั้น 일이에요. การงานของพระเจ้าจึงเป็นการงานของพระเยซูครับ 그러니까 십자가에 성육신하시고 십자가에 죽으신 거 부활 재림이라니까요. เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงตึงบนไม้กางเขนสิ้นพระชนม์ไปเมื่อจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และเสด็จกลับมาครั้งที่สองนั่นแหละครับคือการงานของพระองค์ 어떻게 하면 우리가 이 하나님의 일을 할 수 있느냐? แล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำการงานของพระเจ้า 방법은 하나밖에 없어요. วิธีการมีเพียงอย่างเดียวครับ 우리의 능력은 하나 필요 ความ 없다니까요. สามารถเราไม่จำเป็นแม้แต่ 0.1 여러분 포크레인으로 작업하는 데 가가지고 삽 들고 가가지고 얼마나 열심히 했는데 무슨 소용이 있겠어요? ทุกท่านครับในงานก่อสร้างมีรถเครนทำงานอยู่ แล้วเราก็เอาจอบเนี่ยไปขุดดินคิดว่ามันช่วยได้เยอะไหมครับ 그것도 비교가 안 되는데. มันยังเทียบกันไม่ได้เลยกับรถเครน 전능하신 하나님이 모든 거 다 하실 수 있는데 우리의 뭐가 필요하냐고요? พระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์จำเป็นอะไรในความสามารถเราครับ 하나님이 일이 무엇인가를 진짜 믿는 것만이 하나님의 일을 하는 거라니까요. การที่ทำการงานของพระเจ้าคือการที่เชื่อในการงานของพระเจ้าแค่นั้นเลยครับ 그래서 여러분 하나님의 은혜가 뭔 줄 알아요? ทุกท่านทราบไหมครับว่าอะไรคือพระคุณของพระเจ้า 하나님의 은혜가 우리를 동역자로 삼아 주신 거예요. พระคุณของพระเจ้าคือการที่พระเจ้าทรงยอมรับให้เราเป็นผู้ร่วมพันธกิจของพระองค์ 솔직히 말하면 우리가 ถ้าพูดตรงๆนะครับ 이 땅에 심중이 때는 장관이랑도 같이 일을 못 하잖아요. เราทำงานร่วมกับคนที่มีอำนาจในโลกเรายังทำด้วยกันไม่ได้เลย 그 힘 있는 장관의 동역자도 아니잖아요, 우리는. เราไม่ได้เป็นผู้ร่วมงานของใครบางคนที่เป็นรัฐมนตรี 근데 하나님이 우리를 동역자로 삼아 주신 แต่พระ 거라니까요. เจ้ากลับยอมให้เราเป็นผู้ร่วมพันธกิจของพระองค์ 다시 말하면 지금 이 시간표는 뭐냐? 하나님이 베드로를 하나님이신 예수님이 베드로를 동역자로 삼으려고 하는 과정 중에 있는 거예요, นั่นหมายความว่า 이게. ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อยู่ในกระบวนการที่พระองค์จะทรงให้เปโตรเป็นผู้ร่วมพันธกิจของพระองค์ครับ 이게 하나님의 일인데요. แล้วสิ่งเหล่านี้คือการงานของพระเจ้า 이걸 모르면 우리는 자꾸 이 사람의 일을 하려고 한다는 ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้นะครับเรามักจะพยายามทำการงานของมนุษย์ครับ
그러니까 이때 당시 유대인들의 바람이 있어요. แล้วมีสิ่งที่ยิวคาดหวัง 이 유대인들의 바람, 사람의 이름 뭐냐? สิ่งที่ยิวคาดหวังหรือการงานของมนุษย์นั้นคืออะไร 이들의 바람은요. ความคาดหวังของพวกเขานะครับ 이 예수님을 모세와 같은 지도자로 다윗과 같은 왕으로 생각하는 거예요. เขาคิดว่าพวกพระเยซูจะทรงเป็นผู้นำที่เหมือนอย่างโมเสสเป็นกษัตริย์เหมือนอย่างดาวิด 그러니까 유대인만의 왕으로 생각하는 แต่ 거예요. เขาคิดแค่ว่าเป็นกษัตริย์ของยิวเท่านั้น 이게 뭐냐? 이게 땅의 수준인 거죠. เนี่ยแหละครับระดับของแผ่นดิน 그 바람이 그거예요. และสิ่งที่พวกเขาต้องการคือสิ่งนี้แหละครับ 지금까지 우리가 고통과 핍박을 받아왔는데 드디어 이분이 모세처럼 다윗처럼 우리의 지도자와 왕이 돼서 우리의 유대인만의 왕이 돼서 우리가 이제부터 세계를 다스리는 나라가 되는 거다. ที่ผ่านมาเราอยู่ท่ามกลางความทนทุกข์อยู่ท่ามกลางความเจ็บปวดและพอพระองค์ทรงมาเป็นกษัตริย์ของยิวแล้ว เราจะกลายเป็นประเทศที่ปกครองโลก 하나님의 바람이랑은 틀린 거지요. ตรงข้ามกับความต้องการของพระเจ้าเลยครับ 그래서 여러분 이게 수준이에요, 수준. เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าระดับ 수준이라는 게 뭐예요? ระดับคืออะไรครับทุกท่าน 여러분 우리 수준은요, 내가 들은 만큼이에요. ท่านครับระดับของเราคือเท่าที่เราฟังครับ 내가 아는 และ 만큼이에요. เท่าที่เรารู้ครับ 본 만큼이에요. และเท่าที่เราเห็นครับ 내가 듣고 보고 아는 만큼이 내 수준이에요. เท่ากับที่เราเห็นเราได้ยินและเรารู้นั่นแหละครับระดับของเรา 그래서 우리가 뭘 들었냐, 뭘 보았느냐, 뭘 아느냐가 중요한 เพ 거예요. ราะฉะนั้นมันเลยสำคัญมากครับว่าเรารู้อะไรฟังอะไรและได้เห็นอะไร 어린아이가 왜 어린아이냐? ทำไมเด็กถึงเป็นเด็กรู้ไหมครับ 그만큼 들었어요. เพราะได้ยินแค่นั้น 그만큼 봤어요. และเห็นแค่นั้น 그만큼 알아요. และรู้แค่นั้น 그래서 어린아이예요. ก็เลยเป็นเด็กครับ 어린아이 중에서도 막 어른 못지않게 많이 안다? ในบรรดาเด็กแต่รู้เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ 그건 아이지만 งั้นเขาเป็นเด็กครับ 애가 특수해서 많이 아는 거예요. แต่เป็นเด็กที่พิเศษที่เขารู้เยอะกว่าคนอื่น 근데 이 수준은 한계가 있다니까요. 한계가. แต่ว่าระดับของมนุษย์นั้นมันมีลิมิตครับ 무슨 한계냐? ระดับแบบลิมิตแบบไหน 여러분 우리가 확실하게 알아야지요. ทุกท่านครับเราต้องรู้อย่างชัดเจนนะครับ 확실하게 알지 못하고 어설프게 알면요. ถ้าเราไม่รู้ชัดเจนแต่รู้ครึ่งๆกลาง 오히려 그 아는 게 ๆไอ้สิ่งที่เรารู้เนี่ย 나한테 마이너스가 되고 방해가 돼요, มันจะเป็น 여러분. สิ่งที่ติดลบและกีดขวางเราครับ 이 바리새인과 대제사장과 유대인들이 하나님을 몰라요? เราฟาริสีธรรมจารย์และยิวไม่รู้จักพระเจ้าหรอครับ 알아요. เขารู้จักนะครับ 근데 확실히 제대로 올바르게 몰랐기 때문에 แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ชัดเจนถูกต้องและรู้อย่างถูกครอบคลุม 하나님의 일을 한다고 하면서 오히려 하나님의 일에 방해가 되는 เขา 거예요. จึงพูดว่าเขาทำการงานของพระเจ้า แต่ความเป็นจริงคือเขากีดขวางการงานของพระเจ้าครับ 여러분 하나님의 일에 방해가 된다는 건 다른 말로 하면 사단의 종노릇하는 거예요. ท่านครับการที่เรากีดขวางการงานของพระเจ้า ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับคือทำตัวเป็นทาสมารครับ 여러분 그래서 우리가 뭘 하는 게 아니에요. 우리는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วไม่ใช่เราทำอะไรครับ 하기 전에 확실히 들어야 되고 แต่ก่อนที่เราจะทำเราจำเป็นที่ต้องฟังอย่างชัดเจน 봐야 되고 มองเห็นอย่างชัดเจน 알아야 되고 믿는 และรู้ 거예요. อย่างชัดเจนและหลังจากนั้นเชื่อครับ 하는 건 나중이라니까요. สิ่งที่ทำคือหลังจากนั้น 진짜 알면 진짜 믿으면 ถ้าเรารู้จริง 아는 만큼 믿는 만큼 하게 돼 있어요. เชื่อจริง เราก็จะทำเท่าที่เรารู้และเราเชื่อจริง ๆ ครับ 그럼 하나님의 일을 할 수 있는 방법은 뭐냐? งั้นวิธีการที่เราจะทำการงานของพระเจ้านั้นคืออะไรครับ 방법은 다른 거 없어요, 여러분. วิธีการไม่มีอย่างอื่นครับ 우리가 확실한 하나님의 피조물 속으로 들어가는 ให้ 거예요. เราเข้าไปอยู่ในการเป็นสิ่งทรงสร้างที่ชัดเจนของพระเจ้าครับ 내가 진짜 잘할 수 있는 방법은 뭐냐? วิธีการที่เราจะทำได้ดียอดเยี่ยมที่สุดคืออะไร 나에게 하나님은 완벽한 창조주가 되고 คือการที่พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างที่สมบูรณ์แบบของฉัน 나는 하나님의 완전한 피조물이 되는 และเรา 거예요. เป็นสิ่งทรงสร้างที่สมบูรณ์ของพระเจ้า 하나님은 나의 왕이 되고 나는 하나님의 완전한 백성이 되는 และให้ 거예요. พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของเราและเราเป็นประชากรของพระองค์ 하나님의 자녀가 되는 และเป็น 거예요. ลูกของพระเจ้าครับ 이걸 한마디로 얘기하면 뭐죠? แล้วเอาสิ่งเหล่านี้พูดเป็นคำเดียวมันจะเป็นอะไรครับ 이게 신분이잖아요. เนี่ยแหละครับสถานภาพ 이게요. สิ่งนี้นะครับ
여러분 우리가 이 신분을 우리가 가질 수 있어요? ทุกท่านครับสถานภาพนี้เรารับเองได้ไหมครับ 이게 우리가 가질 수 있는 หรือ 신분이에요? มันคือสถานภาพที่เราสามารถมีได้ไหมครับ 우리의 신분의 대상이 신분의 배경이 하나님이라고요. ภูมิหลังของสถานภาพของเราคือพระเจ้านะครับ 그럼 이 신분은 우리가 가질 수 있는 게 นั่นหมาย 아니에요. ความว่าสถานภาพนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะตามหาและได้รับมาเองได้ 하나님으로부터 주어진 하나님으로부터 온 신분이에요. มันคือสถานภาพที่มาจากพระเจ้าครับ 이걸 다른 말로 하면 뭐냐면 구별 곧 거룩이에요. เนี่ยแหละครับคือคำว่าบริสุทธิ์เนี่ยแหละครับคือคำว่าแตกต่าง 이 하나님이 거룩한 창조주인데 พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างผู้ทรงบริสุทธิ์ 아무나 피조물로 만들겠어요? จะไปสร้างเป็นสิ่งทรงสร้างอะไรก็ได้หรือเปล่า 하나님이 완전한 왕인데 아무나 백성 삼겠어요? พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ทรงสมบูรณ์และพระองค์จะให้ใครก็ได้เป็นประชากรของพระองค์หรือเปล่า 하나님이 온전한 아버지인데 아무나 자녀 พระอง 삼겠냐고요? ค์ทรงเป็นบิดาผู้ทรงสมบูรณ์และจะให้ใครเป็นลูกก็ได้หรือเปล่าครับ 거룩하신 하나님이 พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ 거룩한 피조물로 백성으로 자녀로 삼아 준 ทรง 거예요. ยอมรับให้เราเป็นสิ่งทรงสร้างประชากรและลูกที่บริสุทธิ์ครับ 이게 다른 말로 하면 구별시켜 주신 거예요. แล้วถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่งคือพระองค์ทรงให้เราแตกต่าง 그게 뭐예요? แล้วนั่นคืออะไรครับ 이스라엘 백성들이 애굽에 노예돼 있을 때 10가지 재앙이 있잖아요. ในตอนที่อิสราเอลเป็นทาสของอียิปต์มีภัยพิบัติ10ประการเกิดขึ้นถูกไหมครับ 그 10가지 재앙이 내릴 때 แล้วในตอนที่ภัยพิบัติ10ประการนั้นเกิดขึ้น 온 애굽 땅에 세 번째 재앙까지 온 애굽 땅에 재앙이 미쳤어요. จนถึงภัยพิบัติที่3นะครับทั่วทั้งแผ่นดินอียิปต์เกิดภัยพิบัติเหมือนกัน 네 번째 재앙부터 แต่ตั้งแต่อันที่4เป็นต้นไป 다시 말하면 파리 재앙부터 หรือตั้งแต่ของแมงวันนะครับ 고센 땅은 구별했다 그랬어요. แผ่นดินโคเชนถูกแยกไว้ต่างหาก 왜? ทำไมครับ 이스라엘 백성들이 그 고센 땅에 거주했기 เพราะ 때문에. อิสราเอลพักอยู่ที่แผ่นดินโคเชนครับ 여러분 파리가 고센 땅을 구별할 수 있겠어요? ทุกท่านครับทุกท่านคิดว่าแมลงวันมันจะรู้ไหมครับว่าแผ่นดินไหนคือโคเชนหรือไม่ใช่ 우박이 무슨 능력이 있어서 난 고센은 싫어하고 다른 데만 แล้ว 떨어졌겠냐고. ลูกเห็บมีความสามารถที่จะแยกพื้นที่เป้าหมายที่มันจะลงมากระทะปะทะไหมครับ 여러분 메뚜기가 ทุกท่านครับตั๊กแตน 고센 땅이랑 다른 땅이랑 구별할 수 있어요? สามารถแบ่งได้ไหมครับว่าอ๋ออันนี้แผ่นดินอียิปต์อ๋ออันนี้โคเชน 아니 파리 하나만 그랬다고 치면 그래 그럴 수 있겠지 할 수 คือถ้ามีแค่ 있겠지만 แมลงวันที่แตกต่างโอเคมันอาจจะด้วยความบังเอิญมันอาจจะเกิดขึ้นได้ 그 고센 땅을 우박도 แต่ไม่ว่า เม็ดจุกิ จะ ดุ เป็นลูกเห็บและตั๊กแตน 그 정도 되면 믿어야 될 거 아니에요 แต่ถ้าถึงข 우리가. นาดนี้แล้วเราต้องเชื่อไหมครับ 우리가 하나님의 일을 할 수 있는 유일한 방법은 우리의 신분이 거룩한 자로 회복되는 거야. วิธีการหนึ่งเดียวที่เราจะทำการงานของพระเจ้าคือการที่สถานภาพของเรานั้นถูกแยกออกมาครับ 끝까지 아멘 안 하는 사람은 뭐예요? คนที่ไม่อาเมนจนถึงที่สุดนี่มันหมายความว่ายังไง 신분을 หรือว่า 놓치겠다는 거야? สูญเสียสถานภาพไปแล้ว 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이걸 말씀하시고 예수님이 마지막 하신 말씀이 뭐냐? และสุดท้ายพระเยซูทรงตรัสว่าอะไร 나를 따라 오려거든 ใครก็ตามที่ต้องการจะติดตามเรา 이거는요 여러분 สิ่งนี้นะครับ 내 신분이 확인된 사람들이에요. คือกำลังพูดถึงผู้ที่ยืนยันในสถานภาพของตัวเองครับ 이 신분이 회복됐으면 เมื่อส 이제 ถานภาพนี้ได้รับการรื้อฟื้น 신분에 따른 삶을 살아야지요. ให้เราดำเนินชีวิตตามสถานภาพครับ 그 신분에 따른 삶을 사는 게 뭐냐? ในการที่เราดำเนินชีวิตตามสถานภาพมันหมายความว่ายังไง 누구든지 คือไม่ว่าใครก็ตามครับ 다른 자격은 없어요. ไม่มีคุณสมบัติอื่น 내가 이 신분을 하나님이 내게 거룩한 자로 나를 삼아 주셨던 이 사실을 믿는 자는 แก่ผู้ที่เชื่อว่าเราเป็นผู้ที่แตกต่างที่พระเจ้าทรงมอบสถานภาพนี้ให้แก่เรา 누구든지 ไม่ว่าใครก็ตามที่เชื่อในสิ่งนี้ 여러분 우리가 뭔가 일을 하고 어디 좀 정부나 어디 좋은 데 들어가려면 다 자격이 있어야 되잖아요. ท่านครับในการที่เราจะทำงานในบริษัทดีๆ หรือว่าทำงานกับรัฐบาลเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติ 아무나 공무원 되고 아무나 의사 되고 아무나 교수 되는 게 มันไม่ใช่ 아니잖아요. ว่าใครก็ได้ที่เป็นศาสตราจารย์ใครก็ได้ที่จะเป็นข้าราชการใครก็ได้ที่จะมีเป็นทำงานในสถานที่ที่มันดี 여러 가지 자격이 ๆ 있잖아요. มันมีคุณสมบัติมากมาย 근데 예수님을 따라가는 자격은 하나예요. แต่ว่าคุณสมบัติในการติดตามพระเยซูมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 하나님이 내게 주신 그 신분.
คือสถานภาพที่พระเจ้ามอบให้ 그 신분을 갖고 따라가는 거예요. แล้วให้ตามพระองค์ไปโดยสถานภาพนั้นครับ 모두에게 기회를 주신 เพ 거라니까요. ราะฉะนั้นพระองค์ทรงมอบโอกาสให้กับใครทุกคนครับ 누구든지 ไม่ว่าใครก็ตาม 자기를 부인하는 거예요. ให้ปฏิเสธตนเอง 자기를 부인하는 게 자기 십자가를 지는 거예요. การปฏิเสธตนเองนั้นคือการแบกไม้กางเขนของตนเองครับ 예수님이 자기를 부인하셨잖아요. พระเยซูปฏิเสธตัวพระองค์เอง 내가 하나님인데 ทั้งที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 자기를 부인하고 이 땅에 육신의 모습으로 แต่พระองค์ทรง 오셨잖아요. ปฏิเสธสถานภาพนั้นและมาในแผ่นดินโลกนี้ในร่างของมนุษย์ 먼저 모범을 พระองค์ 보이셨잖아요. ทรงให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว 그건 나의 과거를 우리는 전부 내려놓는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าสำหรับเราแล้วเราวางอดีตของเราทั้งหมดลง 지금 내가 어떤 상황이 있든 ตอนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพการแบบไหนก็ตาม 그게 중요한 게 아니에요. มันไม่ได้สำคัญที่ณตอนนี้ 나한테 맡긴 나의 십자가를 지고 가는 거예요. แต่ให้แบกไม้กางเขนที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เราและเดินตามพระองค์ไป 그때 비로소 และในตอนนั้นเอง 나를 따르라 예수님을 따를 수 있는 거예요. พระองค์จึงตรัสว่าตามเรามาเราถึงจะตามพระองค์ได้ครับ 이게 따르는 게 어디냐? 그게 그 길이고 แล้วการตามนั้นคือทางนั้นแหละครับ 그 진리고 คือ 그 ความจริง 생명인 นั้นแหละครับ 거예요. และชีวิตนั้นแหละครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 결론적으로 보면은 오늘 본문 말씀이 뭐예요? ในบทสรุปของวันนี้ครับ 참 목숨이에요, 여러분. ชีวิตแท้ครับ 오늘 말씀에 구원하고자 하면 구원받고자 하면 잃어버린다 그랬어요. เพราะว่าฉะนั้นในวันนี้ครับได้บอกว่าใครต้องการที่จะเอาชีวิตรอดคนนั้นจะเสียชีวิต 그러니까 우리가 우리 스스로 우리 생명을 구원하려고 하면 그 생명은 잃어버린다는 거예요. นั่นหมายความว่าถ้าเราพยายามดิ้นรนที่จะกอบกู้ตัวเราเอง สุดท้ายเราจะตายครับ 왜냐하면 우리 생명을 우리가 우리 생명이 아니기 때문에 우리 생명 이 지금 있는 이 생명을 우리가 스스로 구원할 수 없다니까요. หมายความว่าชีวิตของเราไม่สามารถให้ความรอดแก่ชีวิตของเราด้วยความพยายามของเราเองได้ 참 목숨을 얻는 방법은 ชีวิตแท้ที่เราจะได้รับ 예수 그리스도가 나를 위해서 그리스도께서 목숨을 잃었어요. คือการที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์แทนเรา 마찬가지로 เช่นกัน 이제 그 사실을 믿고 เชื่อในความจริงนี้ 그 그리스도를 위하여 내 목숨을 내놓는 거야. และเพื่อพระคริสต์เราจึงอุทิศชีวิตเรา 그러니까 여러분 기독교의 수준은요 엄청난 거예요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับเอาเข้าจริงๆ ระดับของคริสเตียนมันสุดยอดมากนะครับ 여러분 철학과 제도와 문화와 기업은 전부 이 땅에서 먹고 살자고 하는 얘기예요. ท่านครับปรัชญาระบอบวัฒนธรรม ธุรกิจและอาณาจักรสุดท้ายมันคือเพื่อกินอยู่บนแผ่นดินโลก 이게 나쁘다는 게 ไม่ 아니에요. ได้จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ดีนะครับไม่ใช่ 철학 제도 문화 แต่ 있어야지요. กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมี 근데 이게 기독교의 수준을 떨어뜨린 แต่ว่า 거예요. สิ่งเหล่านี้มันทำให้ระดับของคริสเตียนมันตกต่ำลง 하늘의 수준을 땅의 수준으로. ให้ระดับของฟ้าสวรรค์กลับมาอยู่ในระดับของแผ่นดิน 하나님은 이게 회복되기를 원하시는 และพระเจ้าทรง 거예요. ต้องการที่จะให้เราลื้อฟื้นสิ่งนี้ครับ 그래서 우리에게 목숨에 대해서 얘기하신 พระองค์จึ 거예요. งพูดถึงชีวิตกับเราไงครับ 이건 고쳐지는 게 아니라 죽고 다시 살아나야 สิ่ 되는 งเหล่านี้ 거예요. ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแก้ไขแต่ต้องตายและกลับมามีชีวิต 왜냐? 이 땅에 이 목숨과 바꿀 수 있는 게 아무것도 없어요. เพราะว่าไม่มีอะไรในแผ่นดินโลกที่สามารถแลกกับชีวิตได้ครับ 그러면서 하신 말씀이 뭐죠? และพระองค์ทรงตรัสว่าอะไรต่อครับ 행한 대로 갚으리라. จะทรงตอบแทนตามการกระทำของเขา 언제? ตอนไหน 재림의 때. ในวันนั้นที่พระองค์จะเสด็จกลับมาครับ 그때 하나님이 재림의 때 하나님이 어떻게 오시냐? 영광의 모습으로 오시는 ใน 거예요. ตอนนั้นพระองค์จะเสด็จมาด้วยพระรัศมีของพระบิดาครับ 누구와? 천사들과 함께. ร่วมกับใครร่วมกับทูตสวรรค์ 그때는 반드시 그때가 온다가 아니라 그때는 반드시 온다예요. แล้วตอนนั้นจะมาถึงไม่ใช่มาถึงครับ แต่มาถึงแน่นอน 그때가 온다 그러면 올 수도 있고 안 올 수도 있지만 그때가 반드시 온다는 거예요. ถ้าเราบอกว่าวาระนั้นจะมา เราอาจจะคิดว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้ แต่ถ้าบอกว่าวาระนั้นจะมาแน่นอน มันมีตัวเลือกเดียวครับ 그러면서 하신 말씀이 뭐죠? แล้วพระองค์ทรงตรัสว่าอะไรต่อครับ 영원하신 말씀 성취를 보게 된다는 거예요. จะได้เห็นการสำเร็จของพระวจนะอันเป็นนิรันดร์ครับ 이 말씀이 성취되는 것을 การที่พระวจนะนี้สำเร็จ 지금 살아있는 너희들 중에 볼 수 있는 자가 있으리라. เราผู้ที่มีชีวิตอยู่จะได้เห็น 그거는 그
그 시대 제자들에게도 하신 말씀이고 แน่นอนครับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสแก่เหล่าสาวกในยุคนั้น 그 말씀은 오늘을 사는 우리에게도 해당되는 얘기고 และเป็นพระวจนะที่ตรัสแก่เราในยุคนี้ 앞으로 후대에 태어날 사람들한테도 해당되는 말이에요. และเป็นพระวจนะที่ตรัสถึงแก่รุ่นหลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย 하나님의 말씀 성취는 ing이기 때문에 เพราะ 그래요. การสำเร็จของพระวจนะของพระเจ้าเป็น ing ครับ 여러분 ทุกท่านครับ 유대인들한테요. สำหรับยิวนะครับ 유대인들한테 메시아는 뭘까요? สำหรับยิวแล้วพระเมสสิยาคืออะไรครับ 유대인들에게 메시아는요. สำหรับยิวนะครับพระเมสสิยาเนี่ย 이 십자가에서 죽으신 이 예수가 메시아가 아니에요. ไม่ใช่พระเยซูที่ตึงบนไม้กางเขนนะครับ 유대인들이 지금 기다리는 메시아는 เราพระเมสสิยาที่ยิวรอคอยอยู่นั้น 모세와 같은 지도 능력이 있고 คือผู้นำอย่างโมเสส 다윗과 같은 통치의 능력이 있는 지도자요 왕 같은 그런 메시아가 오기를 และ 원하는 เป็นก 거예요. ษัตริย์อย่างดาวิดที่สามารถปกครองประเทศได้ 십자가에 매달려 죽는 연약한 예수 그리스도가 아니라 ไม่ใช่พระเยซูคริสต์ที่ตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์อย่างอ่อนแอ 강력한 힘을 갖고 오는 메시아를 원하는 거예요. แต่ว่ายิวกำลังรอคอยพระเมสสิยาที่จะมาด้วยฤทธานุภาพครับ 그럼 그 얘기는 뭐예요? แล้วมันหมายความว่ายังไง 초림의 그리스도는 지금 안 믿고 있는 หมายความว่า 거잖아요. เขาไม่ได้เชื่อในพระเยซูที่เสด็จมาครั้งแรกครับ 그러니까 재림주로 오실 그리스도만 믿고 있는 เขา 거예요. เชื่อเพียงแค่พระเยซูผู้ที่จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองครับ 그 사람들이 믿음은 우리보다 더 커요. 재림에 대한 เอา 부분. เข้าจริงๆ ในการเสด็จกลับมาครั้งที่สองเนี่ยความเชื่อของเขาใหญ่กว่าเราด้วยซ้ำ 그 사람들은 모든 소망이 ความหวังทั้งหมดของยิว 강력한 메시아가 우리 이스라엘을 위해서 오실 거라고 믿고 อ 있다니까요. ยู่ที่เขาเชื่อครับว่าพระเมสสิยาผู้ทรงฤทธานุภาพจะมาปกครองและกอบกู้ประเทศเขา 여러분 그 자체로만 보면 우리가 그 사람들을 이길 수가 없지요. ถ้าเราดูแค่มุมนี้นะครับเราสู้ยิวไม่ได้ครับ 근데 그들이 기다리는 메시아는 초림의 그리스도는 건너뛴 แต่ 그리스도라니까요. ว่าพระคริสต์ที่เขารอคอยคือพระคริสต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์ที่เสด็จมาครั้งแรกครับ 한 번만 오시는 그리스도예요. เป็นแค่พระคริสต์ที่มาครั้งเดียว 근데 우리는요. แต่เราล่ะครับ 우리는 초림의 그리스도, 재림의 그리스도를 믿는 자들이에요. เราเป็นผู้ที่เชื่อพระเยซูผู้ทรงเสด็จมาและผู้ที่จะเสด็จกลับมาอีกครั้ง 차원이 다른 거지요. มันคนละมิติกันครับ 유대인들한테 아버지는요. 유대인들은 세상적으로 이길 수밖에 없는 이유가 있어요. ยิวนะครับมีเหตุผลที่โลกสู้ยิวไม่ได้ 유대인들에게 아버지는 하나님이 아버지고 สำหรับยิวนะครับบิดาของเขาก็คือพระเจ้า 육신의 아버지가 아버지고 แล้วบิดาฝ่ายเนื้อหนังก็คือพ่อของเขา 랍비가 아버지예요. และรับบีก็เป็นบิดาของเขา 여러분 아버지가 세 사람이 있는 거랑 ทุกท่านครับการที่มีพ่อ3 คน 아버지가 한 분이랑 비교가 돼요? กับพ่อคนเดียวสู้ได้ไหมครับ 이 아버지는 바람나서 만든 아버지가 แล้วพ่อ 아니잖아요. เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการที่แม่เราไปมีชู้ 쉽게 얘기하면 진짜 자식을 사랑하는 아버지잖아요. คือเราพ่อที่รักลูกจริง 그러니까 이 사람들은 이것만 갖고 세상을 정복할 수가 ๆพวก 있다니까요. เขาใช้แค่2 สิ่งนี้แหละครับในการพิชิตโลกได้ 실제로 ก็ 정복했잖아요. พิชิตจริง 그러니까 이런 사람을 우리가 이길 수 있는 사람은 ๆงั้นคนที่จะสู้กับยิวได้ 이 사람들 뛰어넘는 재림의 초림과 재림의 메시아를 믿는 사람만 가능하다니까요. เป็นไปได้แค่คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาครั้งที่1และครั้งที่2ครับ 그래서 이 교육도 달라요. 교육 방법도요. เพราะฉะนั้นการศึกษาก็แตกต่างครับ 유대인들은 ยิวนะครับ 학교에 가서 잘 듣는 걸로 끝나는 게 아니에요. เขาไม่ได้จบลงแค่ไปโรงเรียนและฟังได้ดี 우리는 여러분들은 어떻을지 모르지만 우리는 어렸을 때 늘 부모님이 학교 보낼 때가 되면 학교 갈 때는 공부 잘하고 잘 듣고 선생님 말 잘 듣고 오라 그랬더니까요. เวลาไม่รู้ว่ารุ่นเราเป็นยังไงนะครับแต่รุ่นของอาจารย์เนี่ยเวลาไปโรงเรียนพ่อแม่ก็จะบอกว่าตั้งใจฟังครูนะ 맞지요? 잘 듣는 게 ใช่ครับ 중요하지요. การตั้งใจฟังสำคัญ 근데 유대인들은 뭐라 그랬냐? แต่ยิวพูดกับลูกว่าอะไรรู้ไหมครับ 가서 선생님한테 질문 많이 하고 오라 그랬더니까요. บอกลูกแบบนี้ครับว่าไปถามครูเยอะๆนะ 그 얘기는 뭐냐? หมายความว่ายังไง
질문을 많이 하는 얘기는 이미 잘 들었다는 การที่บอก 얘기예요. ว่าให้ถามเยอะๆเนี่ยหมายความว่าฟังมาดีแล้ว 잘 들은 사람이 잘 질문하는 แล้วคน 거예요. ที่ฟังมาดีแล้วเขาจะตั้งคำถามได้ดีครับ 그 사람들은 이미 AI를 어떻게 보면 준비시킨 เพราะ 거예요. เขาจริงๆเขาเตรียม AI ด้วยซ้ AI를 내가 잘 활용하려면 ำถ้าเราจะใช้ AI ให้ดี AI에게 질문을 잘해야 돼. เราก็ต้องถามได้ดีด้วย 그래야 내가 AI를 내 비서처럼 사용할 수 จึง 있어요. จะใช้เหมือนอย่างเป็นเลขาตัวเอง 내가 질문을 잘못하면 내가 비서가 되는 ถ้า 거예요. เราถามผิดนะครับหรือถามไม่เป็นเราจะเป็นเลขาของมัน 그러니 유대인들을 누가 이기겠냐고요. แล้วใครจะสู้ยิวได้ล่ะครับ 우린 도서관에 가면 조용히 혼자 열심히 공부한다고 나름 하지만 ถ้าเราไปนั่งหอสมุดเราก็จะไปนั่งตั้งใจอ่านหนังสือ 유대인들은 도서관에서 แต่ยิวนะครับ 조용한 게 아니라 서로 공부한 걸 가지고 토론하고 논쟁을 하는데 เขาไม่ได้นั่งเรียนเงียบๆนะครับแต่เขาจะโต้วาที 우리랑 다르지요. มันแตกต่างครับ 우리는 옛날부터 너무 보호 본능이 심해가지고 부모가 막 자식을 보호만 막 하려고 하는데 ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้พ่อแม่ต้องการที่จะปกป้องลูกอย่างเดียว 유대인들은 이미 13살이 되면 독립을 แต่ 시키는데요. ยิวนั้นพอ 13 ปุ๊บให้ลูกอยู่ด้วยตัวเอง 그러니까 세계가 유대를 이길 수 있는 조건 능력이 하나도 นั่น 없어요. หมายความว่าโลกเอาชนะยิวไม่ได้ครับ 딱 한 가지. แค่อย่างเดียว 그들이 한 번만 믿는 메시아. พระเมส อัน สิ บ ยาน โอ ที่ ชิน เขาเชื่อเพียงแค่ครั้งเดียว 근데 실제로는 두 번 오셔야 되잖아요. แต่พระองค์เสด็จมา2 ครั้งนะครับ 그 두 번 오신 메시아를 믿는 사람들이 유일한 이 유대인들을 정복시킬 และ 자들이니까요. ผู้ที่เชื่อในพระคริสต์ที่จะเสด็จมาครั้งที่2และครั้งแรกด้วยพวกเขาเหล่า 그때가 นี้แหละครับที่จะเอาชนะยิว 땅 끝까지 복음이 증거되는 นั่น 시간표예요. คือตารางเวลาที่ข่าวประเสริฐจะถูกประกาศไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 그래서 지금 비록 늦게 복음 받고 적은 숫자지만 เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนเล็กน้อย 태국이 이 유대인을 능가할 수 있는 유일한 방법인 진짜 복음을 갖고 있다면 ถ้าประเทศไทยมีข่าวประเสริฐที่แท้จริง 태국은 소망이 있는 거지요. ประเทศไทยมีความหวังครับ 그거 외에 다른 소망이 นอก 있습니까? จากนี้มีความหวังอื่นไหมครับ 그래서 저와 여러분들의 사명이 뭐냐? เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคืออะไร 이 사실을 믿는 คือ 거예요. การเชื่อในความจริงนี้ครับ 믿을 때 하나님이 어떻게 하시는 것을 우리가 볼 수가 있으니까. เพราะว่าในตอนที่เราเชื่อเราถึงจะมองเห็นครับว่าพระเจ้าจะทรงทำอย่างไร 그래서 여러분 끝까지 나를 사랑하시는 하나님을 체험해 보셔야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีประสบการณ์กับพระเจ้าผู้ทรงรักเราจนถึงที่สุดครับ 이 시대에 하나님이 원하시는 것이 무엇인지를 여러분들이 질문하고 ขอให้เราตั้งคำถามครับว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการกับยุคนี้ 확인하는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ยืนยันนะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리에게 이 참 복음을 깨닫게 하시니 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักในข่าวประเสริฐ 온전한 그리스도인이 될 수 있도록 늘 날마다 은혜를 사모하는 자의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นจะเป็นผู้ที่รักในพระคุณที่พระองค์จะทรงประทานให้ 말씀을 따라가다가 말씀 성취의 증인된 삶이 되게 하여 ขอให้ชีวิต 주옵소서. ของเรานั้นเป็นชีวิตที่ติดตามพระวจนะ และจะเป็นพยานของการที่พระวจนะสำเร็จในการดำเนินชีวิต 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.